ทำไมสมัครงานไปตั้งหลายที่แล้วไม่เห็นมีใครติดต่อมาสักที สิ่งแรกนะคะ เราจะต้องกลับไปดูที่ตัวเรซูเม่ของเราก่อนค่ะ เรซูเม่เนี่ยเป็นเอกสารเพียงแค่ฉบับเดียวเท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้ Recruiter หรือว่า Hiring Manager เนี่ยเรียกเราสัมภาษณ์ เคยรู้ไหมคะว่า Recruiter เนี่ยใช้เวลาในการดูเรซูเม่เรานานเท่าไหร่ โดยประมาณแล้วเนี่ยจะใช้เวลาในการอ่านเรซูเม่ของแต่ละผู้สมัครเนี่ยแค่ประมาณ7 ถึง 10 วินาทีเท่านั้นนะคะ แปลว่าถ้าเราไม่สามารถดึงความสนใจของเขาหรือว่าผ่าน Qualify เบื้องต้นที่เขาตั้งไว้ได้เนี่ยเราก็จะไปไม่ถึงในรอบต่อไปค่ะเรซูเม่เนี่ยไม่เหมือนกับ CV นะคะจะมีความสั้นกว่าโดยปกติแล้วจะมีความยาวอยู่ที่ 1-3 หน้าเท่านั้นนะคะไม่เหมือนกับ CV ที่สามารถเขียนได้ยาวๆแบบ 5-10 หน้าเลยเราเรียกได้ว่าเรซูเม่เป็นช็อตฟอร์มของ CV แล้วก็มีความเฉพาะเจาะจงแล้วก็ concise มากกว่าตัว CV มากๆเลยด้วยความที่เรซูเม่เนี่ยมีความยาวเพียงแค่ 1-3 หน้าเท่านั้นนะคะทำให้หลายคนเนี่ยพยายามจะเอาข้อมูล 5-10 หน้าของ CV เนี่ยมียัดใส่เข้าไปในเรซูเม่นะคะด้วยการทำให้ตัวหนังสือมีขนาดเล็กลงแล้วก็ขยายขอบขึ้นค่ะความจริงแล้วเนี่ยหลักการที่จะดึงความสนใจของอ่านได้ดีนะคะก็คือคำว่า white space ค่ะคำว่า white space คือพื้นที่สีขาวที่อยู่ในเรซูเม่ของเราให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกสบายตาแล้วก็ดึงความสนใจของผู้อ่านได้มากขึ้นด้วยค่ะตัวอย่างของการสร้างพื้นที่สีขาวในเรซูเม่นะคะก็เช่นการจัดตัวขอบกระดาษเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณ 0.5 ถึง 1 นิ้วนะคะหรือว่าเรียกว่า margin นั่นเองการสร้าง space ให้เพิ่มขึ้นในโซนของเนื้อหาค่ะเช่นการย่อหน้าหรือว่าการตั้ง spacing ระหว่างบรรทัดแล้วก็การตั้งตัว font size ให้มีขนาดที่เหมาะสมแล้วก็น่าอ่านค่ะสิ่งนี้ก็จะช่วยให้ Recruiter นะคะนอกจากจะมองข้อมูลของเราแล้วรู้สึกสบายตาเนี่ยยังแสดงให้เห็นว่าเรามีความสามารถในการจัด priority หรือว่าเลือกข้อมูลที่มีความสำคัญมาลงในเรซูเม่ได้ด้วยค่ะคราวนี้แล้วจะทำให้ข้อมูลที่เราอยากจะบอก Recruiter เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเรซูเม่ทั้งหมดได้ยังไงความสำคัญในสิ่งนี้ก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าใน job description เนี่ยเขามองหาคนที่มีประสบการณ์แบบไหนและเราก็กลับมาดูประสบการณ์ของเราว่าอันไหนเนี่ยที่จะช่วย support ใน job description และนี่คือความสำคัญของการ modify resume ให้เข้ากับงานที่เราสมัครนะคะไม่ได้บอกว่าจะต้องมีเรซูเม่หรือว่าแก้เรซูเม่ทุกครั้งที่สมัครในแต่ละ position แต่เราอาจจะมีเรซูเม่ที่มากกว่า1ฉบับได้เพื่อให้เหมาะสมกับตำแหน่งงานที่เราสมัครค่ะสมมุติว่าเป็นนักเรียนที่เพิ่งเรียนจบโทแล้วก็อยากจะสมัครงานทั้งในอินดัสทรีแล้วก็อะคาเดมิกก็คือการเรียนต่อปอเอกคราวนี้เราก็ควรจะมีเรซูเม่ทั้ง2ฉบับฉบับแรกก็คือที่จะสมัครงานในอินดัสทรีเราควรจะดึงเอาประสบการณ์ทำงานในอดีตขึ้นมาก่อนว่าเราเคยทำงานในบริษัทแบบนี้นะเคยทำงานในโรงงานแบบนี้ในขณะที่ถ้าเราจะใช้เรซูเม่ยื่นปอเอกเราก็ควรจะดึงประสบการณ์ทางด้าน research ขึ้นมาก่อนการตีพิมพ์ต่างๆหรือว่าประสบการณ์ทำ lab ขึ้นมาเป็นเซกชันแรกๆในเรซูเม่อีกหนึ่งหลักการที่ขาดไม่ได้เลยในเรซูเม่ก็คือเซกชันที่เรียกว่า professional summary ค่ะ professional summary เนี่ยควรจะอยู่ใต้ตัว personal information แล้วถัดมาเนี่ยก็จะต้องมี professional summary วิธีการเขียน summary อันนี้เนี่ยนะคะควรจะเริ่มต้นด้วยประโยคสรุปต่างๆไม่ว่าจะเป็นความสนใจของเราหรือว่าจำนวนปีประสบการณ์ทำงานที่มีความเกี่ยวข้องกับ job description เพียงแค่ 1-2 ประโยคเท่านั้นและหลังจากนั้นเนี่ยก็ตามด้วย bullet ต่างๆที่สรุปประสบการณ์ทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นเคยทำ research ด้านนี้นะมีตีพิมพ์แล้วทั้งหมดกี่ฉบับได้รางวัลอะไรบ้างระหว่างที่เรียนหรือว่ามีความสนใจเป็นพิเศษในเรื่องของอะไรยกตัวอย่างเช่นสมมติเราเป็นหนึ่งในคนที่เริ่มที่จะเอาออนไลน์ based exam เข้ามาใช้ใน department แล้วทำให้การใช้ paper based exam เนี่ยลดน้อยลงแล้วก็ใช้กระดาษเนี่ยลดลงไป 30%สิ่งที่เราควรจะเขียนใน bullet นั้นก็คือเราต้องบอกว่าเราเป็น initiator นะในการเอา online based exam เข้ามาจับ
คราวนี้ achievement ที่เราทำได้ก็คือสามารถลดกระดาษไปได้ 30% อันนั้นคือ achievement ที่ชัดเจนเป็นตัวเลขเข้าใจได้คราวนี้พอเรามาเขียนเป็นประโยคในนั้นพอเราอ่านแค่ประโยคนึงเรารู้เลยว่าคนนี้เขาเคยทำอะไรมาแล้วประสบความสำเร็จหรือว่าได้ผลลัพธ์เป็นยังไงวิธีการเขียนแบบนี้นะคะสามารถแอพพลายใช้ในทุกๆ section ในเรซูเม่ได้เลยในส่วนของเรซูเม่เทมเพลตเนี่ยเรามองว่ามันมีความหลากหลายในแต่ละสายวิชาชีพถ้าเกิดว่าทำงานในลักษณะของ academic เนี่ยตัวเรซูเม่อาจจะไม่ได้แฟนซีมีสีสันอะไรมากมายแต่ว่าถ้าเราอยู่ในทางด้านศิลปะหรือว่าตัวดิจิทัลหรือว่า IT อะไรเงี้ยอาจจะมีความสำคัญที่จะต้องโชว์ในเรื่องของดีไซน์คราวนี้เราอาจจะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของตรงนั้นมากมายส่วนใหญ่ตัวเทมเพลตเนี่ยสามารถขอได้จากที่ ISS ของโรงเรียนเช่นกันนะคะบางทีเขาก็จะมีที่ปรึกษาด้วยในเรื่องของการเขียนในเรื่องของเทมเพลตหรืออีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ก็คือพูดคุยกับซีเนียร์ที่อยู่ในโรงเรียนนะคะหรือว่าอลัมไนคนที่เขาจบไปแล้วอาจจะขอตัวเรซูเม่ของเขามาดูแล้วก็อาจจะเลือกใช้เทมเพลตที่เราคิดว่าเราชอบแล้วก็มีความเหมาะสมกับเรา Common Information ที่เราจะเห็นกันในเรซูเม่นะคะก็ยกตัวอย่างเช่นตัว Skills Work Experience Education Leadership and Publication Certificate Awards หรือว่า Reference นะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั่วไปที่เราจะพบเห็นกันในเรซูเม่ค่ะในส่วนสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือการเอา keywords จาก job description เนี่ยมาใส่ในเรซูเม่ของเราค่ะแล้วที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้ที่เป็นไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยก็คือตัวอย่างของ keywords ที่เราคิดว่าสามารถดึงเข้ามาใส่ในเรซูเม่ได้ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะอย่างที่เห็นตอนนี้คือ biologist job description เราสามารถดึงเอา 3-4 ข้อที่อยู่ใน responsibility เนี่ยไปใส่ในเรซูเม่ของเราเช่นเรามีประสบการณ์ในการทำเรื่อง research เคยเก็บตัวอย่างหรือว่า specimens มาก่อนแล้วก็เคยทำงานกับตัว invasive plants มาที่เป็น 3 ตัวอย่างที่เราสามารถเลือกใช้ได้ในส่วนของ requirement และ skills เนี่ยเป็นอะไรที่เราควรจะมีให้ได้เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถใส่ในเรื่องของ team building communication skills แล้วก็การจัดการ database ลงไปในเรซูเม่เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะในส่วนของ laboratory equipment เนี่ยเรามีตัวเลือกที่ว่าเราสามารถใช้การยกตัวอย่างเครื่องมือต่างที่เราเคยมีประสบการณ์ก็ได้เหมือนกันค่ะมีอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะสมมติว่าเป็น quality analyst job description เหมือนเดิมเลยค่ะใน responsibility เราก็เลือกมาสัก 3-4 อย่างที่มีความเกี่ยวข้องถึงเราเสร็จแล้วในตัว requirements and skills เนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการไปทำ inspection ไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของ audit โดยตรงเนี่ยเราอาจจะใช้การยกตัวอย่างว่าเราเคย take class มาก็ได้เหมือนกันนะคะเช่นว่าเราเคย take class เกี่ยวกับการทำ audit นะแล้วก็มี knowledge แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องนี้แล้วอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะเราก็สามารถใส่ในเรื่องของ communication skills ได้สามารถใส่ในเรื่องของการจัดการ database แล้วก็อาจจะเขียนว่าเราเป็น detail oriented นะคะก็คือเราสามารถทำงานที่มีความละเอียดได้ดีตอนนี้เวลาใส่ keyword ใน resume เนี่ยเราก็ควรจะมีมากกว่า1ตำแหน่งอาจจะเป็น 2-3 ที่กระจายไปในเรซูเม่ก็ได้เพราะว่าเวลาเราสมัครงานเนี่ยผ่านทาง company portal นะคะตัวเรซูเม่ของเราเนี่ยจะถูกสกรีนด้วยตัวซอฟต์แวร์ก่อนหลังจากที่เราผ่านการสกรีนไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นการรีวิวด้วย recruiter เพราะฉะนั้นการที่เราจะผ่านซอฟต์แวร์ไปได้นะคะเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องใส่ keywords ลงไปใน job description ค่ะแล้วในเอพิโซดหน้านะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของ hiring process ค่ะก็คือว่าเราจะต้องทำยังไงถ้า HR โทรมานะคะหรือว่าถ้าเขาอีเมลมาเพื่อนัดเราสัมภาษณ์และเราควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างเรายังคงอยู่กันในเรื่องของการหางานนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe Auntie Wow ด้วยแล้วเราเจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้าค่ะบ๊ายบาย